การท่องเที่ยวทางทะเลที่ผู้คนนิยมนั้นนอกจากการล่องเรือไปในทะเลที่มีผืนน้ำสวยและกว้างไกลสุดสายตาหรือการดำน้ำเพื่อชมปะการังแล้วการไปชมความงามของเกาะต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากเนื่องจากบางเกาะก็มีธรรมชาติอันสวยงามหรือเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ที่เคยมีเรื่องราวอันสำคัญเกิดขึ้นจนกระทั่งมีการกล่าวขานจนถึงปัจจุบันแต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่บางเกาะนั้นกลับไม่เคยมีอยู่จริงหรือไม่อย่างนั้นก็สาบสูญไปแล้วเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นและจะมีเกาะแห่งใดบ้างที่สาบสูญไปแล้ววันนี้อับดุลจะมาเล่าให้ฟังครับ 1. เกาะแซนดี้ในปี 1774 กัปตันเจมส์คุกเป็นบุคคลแรกในประวัติศาสตร์ที่บันทึกถึงความมีอยู่ของเกาะแซนดี้เอาไว้โดยระบุว่ามันตั้งอยู่ที่ระหว่างเกาะเชสเตอร์ฟิลด์กับแนวปะการังเนริอุสซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของประเทศออสเตรเลียและต่อมาในปี 1876 เรือล่าวาฬลำหนึ่งก็ได้บันทึกเอาไว้ในปูมของเรือว่าได้แล่นเรือผ่านเกาะแซนดี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นการยืนยันถึงการมีอยู่ของเกาะแห่งนี้ตามที่กัปตันเจมส์คุกได้บันทึกเอาไว้ในปี 1881 ก็ปรากฏข้อมูลจากทางกองทัพเรือของเยอรมนีว่าได้พบกับเกาะแซนดี้เช่นเดียวกับที่กองทัพเรือของอังกฤษก็ได้บันทึกถึงเกาะแห่งนี้เอาไว้เมื่อปี 1895 แม้ว่าพิกัดของเกาะจะมีความคลาดเคลื่อนกันไปบ้างก็ตามแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ยอมรับกันได้เกาะแห่งนี้ได้รับการยอมรับถึงความมีอยู่จริงจนกระทั่งได้รับการระบุเอาไว้ในแผนที่ซึ่งมีการใช้ต่อมานานนับศตวรรษจนกระทั่งเมื่อถึงปี 2012 ซึ่งระบบนำทางทางทะเลด้วยระบบดาวเทียมมีการพัฒนาไปอย่างมากแล้วคณะนักสำรวจชาวออสเตรเลียที่แล่นเรือผ่านเกาะแซนดี้ก็พบว่าไม่มีเกาะแห่งนี้อยู่จริงนอกจากผืนน้ำเท่านั้นแม้ว่าพวกเขาจะพยายามตรวจสอบพิกัดที่ตั้งของเกาะซ้ำอีกหลายครั้งแล้วก็ตามคณะนักสำรวจชาวออสเตรเลียได้ตรวจสอบพิกัดที่ควรจะเป็นเกาะแซนดี้แล้วก็พบว่าพื้นน้ำบริเวณนั้นมีความลึกมากกว่า 1,300 เมตรดังนั้นจึงไม่น่าจะมีเกาะอยู่บริเวณนี้จริงซึ่งเมื่อมีการเผยแพร่ข้อมูลนี้ออกไปหน่วยงานต่างๆที่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องในการทำแผนที่และระบบนำทางก็ได้ลบเกาะแห่งนี้ออกไปจากแผนที่และฐานข้อมูลในท้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกาะแซนดี้เคยมีอยู่จริงหรือไม่แต่ถ้ามันเคยมีอยู่จริงแล้วมันหายไปได้อย่างไร 2. เกาะอากินูเซเกาะอากินูเซที่อยู่ในทะเลอีเจียนบริเวณด้านตะวันตกของประเทศตุรกีในปัจจุบันเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณคาเนและเป็นสมรภูมิทางทะเลอันสำคัญในสงครามเพโลพอนิเซียนที่เป็นสงครามระหว่างเอเธนส์และสปาร์ตาซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 406 ปีก่อนคริสตกาลโดยที่ในท้ายที่สุดแล้วฝ่ายเอเธนส์เป็นผู้ชนะเกาะอากินูเซน่าจะเป็นเกาะที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แต่ก็น่าแปลกที่เกาะแห่งนี้หายไปโดยที่ไม่มีร่องรอยของการถล่มลงไปใต้น้ำปริศนาการหายไปของเกาะอากินูเซกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากจนกระทั่งในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าเกาะไม่ได้หายไปแต่ตลอดระยะเวลานับพันปีที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเช่นการเกิดแผ่นดินไหวหรือการทับถมของตะกอนใต้น้ำทำให้เกาะอากินูเซรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของคาบสมุทรดีกิลีซึ่งในตอนนี้อยู่ในเขตแดนของประเทศตุรกี 3. เกรแฮมเกาะภูเขาไฟที่อาจเกิดใหม่ได้เรื่องราวของเกาะเกรแฮมเปรียบเสมือนเป็นนวนิยายแนววิทยาศาสตร์เนื่องจากว่าเกาะแห่งนี้เคยจมลงไปใต้ทะเลแล้วกลับยกตัวสูงขึ้นมาเหนือระดับน้ำทะเลอีกครั้งแต่ในเวลาต่อมาก็กลับจมลงไปใต้ทะเลจนถึงทุกวันนี้โดยที่เกาะนี้เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาไฟใต้ทะเลเอมพีโดเคิลซึ่งอยู่ห่างจากเกาะซิซิลี 30 กิโลเมตรเกาะเกรแฮมอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยอยู่ระหว่างเกาะซิซิลีประเทศอิตาลีกับประเทศตุนิเซียและตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ300ปีก่อนคริสตกาลจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเกาะเกรแฮมก็เคยยกตัวขึ้นและจมลงในทะเลมา4 รอบแล้วเนื่องจากการเกิดแผ่นดินไหวและผลจากการกระแทกของคลื่นลมในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 1831 นั้นเกาะเกรแฮมก็ยกตัวขึ้นมาสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 63 เมตรและวัดความยาวรอบเกาะได้ประมาณ 4.3 กิโลเมตรเมื่อพื้นที่บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์อันสำคัญทางทะเลในยุคนั้นจึงมี 4 ชาติที่อ้างสิทธิ์เหนือเกาะเกรแฮมได้แก่อิตาลีอังกฤษฝรั่งเศสและสเปนซึ่งทั้ง 4 ชาตินี้ก็มีการต่อสู้กันอย่างรุนแรงผ่านช่องทางทางการทูตโดยที่ไม่มีฝ่ายไหนล่วงรู้เลยว่าในวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1831 นั่นเอง
เกาะเกรแฮมก็ได้จมหายลงไปใต้ทะเลอีกครั้งเนื่องจากการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลเอมพิโดเคิลในปัจจุบันนี้เกาะเกรแฮมจมอยู่ใต้ทะเลลึกประมาณ8เมตรโดยมีส่วนเล็กๆของเกาะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำประมาณ6เมตรดังนั้นพื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นจุดอันตรายสำหรับผู้เดินเรือที่ขาดประสบการณ์และเพื่อเป็นการป้องกันความขัดแย้งในอนาคตหากเกาะเกรแฮมโผล่ขึ้นมาจากน้ำอีกครั้งในปี 2000 ทางรัฐบาลของอิตาลีจึงได้ส่งนักประดาน้ำลงไปปักธงของซิซิลีที่แนวตะเข็บของเกาะรวมถึงการติดตั้งป้ายหินอ่อนที่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าที่ดินผืนนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นและจะเป็นของชาวซิซิเลียนตลอดไป 4. เกาะไฮบราซิลเกาะไฮบราซิลหรือเกาะไฮบริซอลปรากฏอยู่ในแผนที่โบราณมาตั้งแต่ปี 782 ถึงปี 1800 โดยตั้งอยู่ห่างจากฝั่งของไอร์แลนด์เหนือไปทางทิศตะวันตกประมาณ 320 กิโลเมตรโดยชื่อของเกาะมาจากคำว่าบริซอลซึ่งเป็นพระนามของกษัตริย์โบราณของชาวเซลติกในปี 782 นายแองเจโล ดูเซตเป็นบุคคลแรกที่ระบุที่ตั้งของเกาะไฮบราซิลลงไปในแผนที่ที่เขาทำขึ้นต่อมาในปี 1325 ก็ปรากฏอยู่ในแผนที่คาตาลันโดยมีการระบุเพิ่มเติมด้วยว่าเกาะแห่งนี้แยกออกมาจากเกาะอีก2เกาะที่มีชื่อเดียวกันเมื่อมีการระบุที่ตั้งของเกาะแห่งนี้อยู่ในแผนที่มาโดยตลอดนักเดินเรือชาวอังกฤษที่ชื่อว่านายจอห์นเจจูเนียร์จึงได้ล่องเรือไปที่เกาะไฮบราซิลเพื่อทำการพิสูจน์ถึงความมีอยู่ของเกาะแต่เขาก็พบว่าเมื่อไปถึงพิกัดตามแผนที่แล้วกลับไม่พบกับเกาะแห่งนี้แต่ในอีกเกือบ200ปีต่อมาซึ่งตรงกับปี 1674 นายจอห์นนิสเบตกัปตันเรือชาวสกอตแลนด์ก็ได้บันทึกเอาไว้ในปูมเรือว่าในขณะที่ตนเองได้ล่องเรือออกจากประเทศฝรั่งเศสเพื่อไปที่ไอร์แลนด์นั้นเขาก็ได้พบกับเกาะไฮบราซิลและเขาก็ยังได้ส่งลูกเรือขึ้นไปสำรวจและพักแรมอยู่บนเกาะแห่งนี้อีกด้วยแม้ว่าจะมีผู้ที่อ้างว่าเคยพบกับเกาะไฮบราซิลอยู่บ้างแต่นักเดินเรือส่วนใหญ่ก็ไม่เคยพบกับเกาะแห่งนี้เลยจนกระทั่งในที่สุดแล้วทางสมาคมของกลุ่มนักวาดแผนที่ก็ตัดเกาะไฮบราซิลออกไปจากฐานข้อมูลด้วยความลึกลับของเกาะไฮบราซิลจึงทำให้มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้อยู่หลายเรื่องซึ่งบางคนก็เชื่อว่าเกาะนี้เป็นที่ประทับของเทพเจ้าของชาวไอริส 5. เกาะฮังกาฮายาไปเกาะฮังกาฮายาไปตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกโดยเป็นดินแดนของประเทศตองกาซึ่งเป็นประเทศหมู่เกาะในภูมิภาคพอลินีเซียอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกระหว่างประเทศนิวซีแลนด์กับรัฐฮาวายของประเทศสหรัฐอเมริกาเกาะฮังกาฮายาไปอยู่ห่างจากกรุงนูกูอาโลฟาซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศตองกาไปทางเหนือประมาณ65กิโลเมตรและมีภูเขาไฟฮังกาตองกาฮังกาฮายาไปซึ่งเป็นภูเขาไฟใต้ทะเลอยู่ใกล้ๆโดยที่ภูเขาไฟแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นระเบิดเวลาที่รอวันจะทำลายล้างเกาะแห่งนี้และแล้วในเช้าตรู่ของวันที่ 14 มกราคม ปี 2022 ภูเขาไฟฮังกาตองกาฮังกาฮายาไปก็เกิดการปะทุขึ้นอย่างรุนแรงและปะทุซ้ำอีกครั้งในช่วงบ่ายของวันถัดไปซึ่งการปลดปล่อยพลังของมันในครั้งนี้ก็ส่งเท่าฐานก๊าซและไอน้ำขึ้นไปสูงถึง20กิโลเมตรเหนือพื้นทะเลผลของการปะทุในครั้งนี้ของภูเขาไฟฮังกาตองกาฮังกาฮายาไปทำให้เกาะฮังกาฮายาไปหายไปเกือบทั้งหมดโดยมีภาพถ่ายยืนยันจากดาวเทียมอีกหลายดวงเช่นดาวเทียม Worldview 02 ดาวเทียม Sentinel 1 และดาวเทียมเกาเฟิร์น1แม้ว่าธรรมชาติจะเป็นผู้ที่สร้างเกาะต่างๆขึ้นมาก็ตามแต่ว่าธรรมชาติก็อาจจะเป็นผู้ที่ทำลายและลบเกาะนั้นๆออกไปจากโลกของเราได้เช่นกันสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าธรรมชาตินั้นมีพลังอำนาจมากเพียงใดซึ่งมนุษย์อย่างเราที่เปรียบเสมือนเป็นสิ่งมีชีวิตอันน้อยนิดในเงื้อมมือของธรรมชาติก็อาจจะถูกทำลายได้ในวันหนึ่งข้างหน้าตามกฎที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายย่อมไม่เที่ยง